อันนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะถ้าพูดไม่ได้ก็ทัวร์ลงเอาแล้วกันพยายามอย่าคุยกับแฟนคลับเยอะให้ดูเหมือนกับเราจับต้องยากผมรู้สึกว่าการเป็นทีป๊อปในยุคนี้มันทำให้คนรู้จักเราง่ายขึ้นเนอะจากที่ฟังพี่โยพูดมาก็คือแบบถ้าเกิดผมไปอยู่ในยุคนั้นก็คงแบบยากกับการที่เราจะแบบอินเทอร์แอคกับแฟนคลับนะครับเป็นยุคที่เปิดกว้างขึ้นมากแล้วกันคำว่าภาษาไทยมันมีถูกลิมิตด้วยเมโลดี้ประมาณนึงอยู่แล้วกลายเป็นว่าเพลงใหม่ๆที่แบบเอาจริงฟังครั้งแรกมันก็ยังงงบอยแบนด์สมัยนู้นอ่ะมันขายแฟนคลับผู้หญิงเขาไม่ให้ซีควินไปเพราะกลัวพี่จะไปหลุดสาวแตกในนั้นพี่เลยแบบรู้สึกถึงขั้นว่าถ้างั้นก็เลิกทำอาชีพนี้ละกันเพื่อที่จะได้เป็นตัวเองสำหรับผมรู้สึกว่าถ้าเป็นทีป๊อปยุค 2000 น่ะยุคก่อนอาจจะแบบเรื่องโซเชียลมีเดียแหละอาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือว่าพูดคุยกับแฟนคลับได้สะดวกเหมือนกับสมัยนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือตื่นนอนมาอยากจะโพสต์หรืออยากจะเล่นโซเชียลเนี่ยก็สามารถเข้าถึงแฟนคลับได้ดีกว่าคิดว่าแฟนคลับน่าจะแฮปปี้กว่าใช่ก็คิดว่าแบบแฟนคลับน่าจะรู้สึกว่าใกล้ชิดเหมือนแบบเขาอยู่ใกล้ๆเราได้มากกว่ายุคก่อนเพราะยุคก่อนมันต้องไปเจอตามงานอะไรเงี้ยแต่จะใช่ไหมเดี๋ยวต้องมาดูเทปนี้ครับสวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมเฟรมชวินนะครับในรายการ Talk Back Podcast นะครับเป็นรายการที่เราจะพาคนในวงการ2ยุค2เจนนะครับมาพูดคุยกันถึงมุมมองของความเหมือนแล้วก็ความต่างในอาชีพนั้นๆซึ่งต้องบอกว่าท็อปิกวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ T-POP 2 ยุคฮะซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นบอยแบนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุค 2000 ใครก็ต้องรู้จักเขานะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นบอยแบนด์ที่กำลังมาแรงมากๆในพศนี้เลยขอต้อนรับพี่โยชิซีควินน้องนัทน้องฮงไลเคนสวัสดีครับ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  สวัสดีครับวันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันอยากรู้มากมุมมองของรุ่นพี่ก่อนเลยนะครับผมจุดเริ่มต้นของเราในการมาเป็นซีควินเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหวันนี้รู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยเพราะว่า ตัวแทนจากซีควินมีมาอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่ฟุกจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องมาแต่ผ่าตัดไส้ติ่งนั่นน่ะสิครับก็เลยมาไม่ได้นะฮะก็เลยเป็นตัวแทนซีควินนะครับเป็นตัวแทนบอยแบนด์ยุค 2000 แล้วก็ตอนนี้พศ 3000 แล้วนะครับโอ้ยยังปีแล้วเหงาไหมเนี่ยวันนี้พี่เหงานิดนึงไม่เป็นไรอยู่กับน้องๆจุดเริ่มต้นตอนนั้นนะครับคือจริงๆแล้วจะบอกว่าการที่เข้ามาเป็นศิลปินในสมัยนู้นเนาะก็คือประมาณ17ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะคือโซเชียลมีเดียมันยังไม่กว้างขวางขนาดเนี้ยวันนั้นมันคือต้องเห็นด้วยตาเนื้อมันต้องเห็นด้วยตาเนื้อเห็นด้วยหนังสือแมกกาซีนเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างของพี่ฟุกเนี่ยพี่ฟุกคือฝ่ายแคสติ้งของ RS นะฮะเห็นผ่านจากหนังสือพิมพ์แล้วทำไมเพราะว่าพี่ฟุกไปลงหนังสือพิมพ์ เหมือนกับประมาณว่าหนังสือพิมพ์แบบนักศึกษาคนนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วคือฝ่ายแคสติ้งอ่ะคนนึงเขาก็เห็นว่าอุ้ยน้องคนนี้แบบหน้าตาน่ารักจังเลยเนาะงั้นก็เรียกเข้ามาเหมือนกับว่าแบบไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเขาก็เรียกมาสัมภาษณ์เอาไปลงหนังสือพิมพ์ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปลงหนังสือพิมพ์ได้ยังไงคือแมวมองเห็นจากหนังสือพิมพ์ใช่เห็นจากหนังสือพิมพ์ส่วนพี่พิษเนี่ยเห็นจากเที่ยวกลางคืนจริงปะเนี่ยพี่จริงคือหมายถึงว่าแมวมองอ่ะไปตื้ออยู่เจอพี่พิษอยู่ในร้านเขาเป็นครูสอน acting แล้วเขาแบบเหมือนกับว่าก็เป็นแบบโซเชียลไลซ์อะไรแบบสังคมกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วพิษเขาก็กลับมาจากต่างประเทศพอดีแบบไปเรียนเป็นเด็กนอกกลับมาเรียนต่อที่ไทยที่ A-Back แล้วเขาก็แบบตืดปุ๊บเจอกันอะไรเงี้ยเรียกเข้า RS ส่วนของพี่จันโลงกว่าเยอะอยากรู้พี่เป็นกลุ่มตัวแทนนิสิตถือป้ายอัญเชิญป้ายจุฬาเข้างานบอลจุฬาธรรมศาสตร์หัวหน้าแคสติ้งของ RS เป็นรุ่นพี่ที่นิเทศเขาไปงานบอลพอดีปีนั้นเขาเห็นว่าอุ้ยน้องคนนั้นแบบชายโอ้ยเข้าตาเขาก็เลยเรียกมานะบอกแล้วปีก่อนนั้นน่ะก็จะบอกว่ามันจะต้องแบบเห็นจากตาเนื้อเห็นแบบเห็นด้วยตัวเจอด้วยตัวอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาจะมีแบบทีมแคสติ้งนะไปเดินตามสยามอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามีแมวมองมาเจอแมวมองไงมีแมวมองมาเจอเรามีแมวมองมาให้นามบัตรอะไรเงี้ยมันคือสมัยพี่เขาเรียกมาแล้วยังไงต่อพี่เขาเรียกมาแล้วเนี่ยฮะตอนนั้นเนี่ยบริษัทนึงอ่ะครับเขาก็จะมีกลุ่มแคสติ้งใช่ไหมครับเขาก็จะมีเด็กๆที่ทุกคนเรียกกันมาฝ่ายแคสติ้งเรียกกันมาก็จะมาประมาณแบบสมมุตินะเด็กผู้ชายอาจจะ15-20 คนอะไรเงี้ยเรียกมาก่อน
มาซ้อมก่อน ซ้อมอะไรก็ไม่รู้ซ้อมไปก่อนซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นซ้อม acting ซ้อมอะไรคือซ้อม แบบไม่มีจุดหมาย เรื่อยๆอ่ะซ้อมเรื่อยๆไปเปื่อยไปก่อน อ่า แล้วบริษัท RS อะมันก็จะทำแบบทุกวงจรเนาะมันมีทั้งละครมันมีทั้งพิธีกรมีทั้งนักร้อง รายการ มีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีโปรเจกต์ไหนขึ้นมาเขาก็จะเลือกจากเด็กตรงนั้น ขึ้นไปทำโปรเจกต์นั้นไปแคสโปรเจกต์นั้น ตอนเข้ามาตอนนั้นเนี่ยเขากำลังควานหาบอยแบนด์มันก็เลยมันมีโปรเจกต์มาแล้วไงแล้วก็มาหาเด็กด้วยความที่ตอนนั้นนะมันยังไม่มีบอยแบนด์ใน RS มาสักพักนึงแล้วนะน้องๆ ครับ สักพักแบบประมาณ5 ปีอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีบอยแบนด์เลยแล้วก็บอยแบนด์ที่ดังมากๆตอนนั้นในไทยคือวงดงบังชิงกิ เป็นวงเกาหลีที่ดังมากๆในไทย ทันไหม2 คนนี้ทันไหม ผม ทันไหมฮะ เคยกลับไปดูอยู่ TVXQ เคยได้ยินอยู่ ใช่ โคตรดัง โคตรดังจริง แล้วคือตอนนั้น RS ก็เลยอยากทำบอยแบนด์ไทย เต้นแบบนี้เลยมันก็เลยเป็นโปรเจกต์ขึ้นมา แต่ตอนนั้นเนี่ย RS เนี่ยเขามีโปรเจกต์บอยแบนด์ก่อนหน้าดงบังชิงกิแล้ว นั่นก็คือ Nice to Meet You แล้วก็มี วิเชน แล้วก็มีอีกวงหนึ่งก่อนหน้า Nice to Meet You ด้วยที่เขาฟอร์มวงตอนนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าที่ RS เนี่ยมีวงแรกที่สุดท้ายไม่ได้ออกนะ5 คนแล้วก็มี Nice to Meet You 4 คนฟอร์มวงละแล้วก็มีโปรเจกต์ไอ้ดงบังชิกิเนี่ยก็คือโปรเจกต์ซีควินเนี่ยปึ้งอีก5 คนแล้วดูเหมือนไอ้โปรเจกต์เราอ่ะจะได้ออกเร็วที่สุดเพราะงั้นแบบจะยังไงวะมันมาคุอยู่ข้างในอ่ะมันมีความกดดันนิดนึงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพวกเราก็ฟอร์มวงคือไม่ได้นานเลยฮะฟอร์มวงทำเพลงปุ๊บพี่ที่ค่ายที่เขาทำเพลงให้พวกพี่อะฮะ ครับ ย้ายออกจาก RS ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ๋อจากย่านลาดพร้าวไปย่านอโศก ใช่ อย่างนี้เลยเหรอ ใช่ โอเค แล้วคือทำเพลงแล้วกูอัดเพลงแล้ว แล้วแบบจะออกแล้วจะออกแล้วกูจะออกแล้วปึ้งไปหมดเลยเพลงไปหมดเลย กลายเป็นจากจะออกแล้วโปรเจกต์ที่จะออกปิ้วตกปึ๊ก โดนดองเลยทีนี้ ลงมาอยู่เป็นนางฟ้าตกสวรรค์ปึ้งลงมาปุ๊บก็ช้อปปิ้งกันใหม่ช้อปปิ้งโปรดิวเซอร์ก็มาช้อปปิ้งปุ๊บแล้วก็ได้พี่เอฟูรู้จักพี่เอฟูไหมฮะ พี่เอฟูนี่กามิกาเซ่ พี่เอฟู ยุคนั้ กาน มิกาเซ่ทำเพลงดังๆมาทุกยุคเลยก็สมัยนั้นก็ทำเพลงดังๆกามิกาเซ่เคโอติกหวายห่างกันสักพักทุกเพลง นู่นนี่ ทำมาทุกเพลงเลยจนมาหลังๆก็รักติดไซเลนทำเพลงให้กับน้องๆวงพ็อกซี่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำก็ตอนนั้นพี่เอฟูก็ช้อปปิ้งพวกพี่ไปทำก็หลังจากนั้นอีกประมาณ2 ปีฮะถึงได้ออกก็คือซ้อมไปก่อน แสดงว่าพี่เอฟูนี่เป็นคนทำคลอดซีควินขึ้นมา ใช่ ทำคลอดเรียกว่าทำคลอด คือตอนแรกตั้งท้องอยู่ไม่ได้ออกสักที ตั้งท้องลูกหลุดลูกหลุดสงสัยไป ผู้ เต้น ที่เห็น เยอะไป ภาพ หน่อย เลยอ่ะนั่นแหละ นี่คือจุดเริ่มต้นของซีควินหลังจากเหตุการณ์ที่โดนดองไป แบบไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ใช่ก็เลยกลับมาตั้งหลักแต่ก็ถือว่าดี เพราะว่าการกลับมาตั้งหลัก2 ปีนั้นพวกพี่คือซ้อมแบบเข้าออฟฟิศเข้าบริษัทประมาณอาทิตย์ละ5 วัน โอ้โห ก็คือเรียนเสร็จปุ๊บเข้าเรียนเสร็จปุ๊บเข้าก็อยู่2 ปีตั้งแต่เฟชชี่จนกูไม่เฟชละจะออก จริง จบเลยฮะ จนยมแล้วอ่ะ จบเลย ยมและเขียวละนั่นแหละ ได้ครับนี่คือจุดเริ่มต้น จุด ข เริ่ อง มต้น ซีควินและพี่โยชิ ใช่ฮะ นะครับมาที่น้องๆกันบ้าง ครับผม หลายๆคนอยากจะรู้แหละว่านัดกับพงษ์เราเริ่มต้นมาเป็นบอยแบนด์ในทุกวันนี้ได้ยังไงครับ ของผมก็เหมือนเริ่มจากโปรเจกต์อัลฟาครับซึ่งเป็นรายการ Survival ครับ ใช่อย่างพี่โยชิจะแบบ แค่คือเราก็มีแมวมองแหละเหมือนกันแต่ว่า ใช่ มันจะอารมณ์แบบว่าเหมือนสกรีนผ่านหน้าจอก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วค่อยมาเจอตัวจริงอีกอะอีก ก็คือ เลเวลหนึ่งอะไรอ แม ย่าง ว เงี้ย มอง ครับ เดี๋ยวนี้เขาทำงานกันง่ายใช่ไหม ใช่ เขาก็นั่งกันอยู่ในออฟฟิศ social แล้วเขาก็ media ดู อะไรอย่างงี้ ดูส่องใช่ไหม แบบน้องคนไหนโอ๊ยน่ารักจังเลยหรือมีเสน่ห์เลยหรือว่าแบบโอ๊ยเต้นเก่งจังเลยน้องคนนี้ร้องเพลงดีจังเลยลองทักไปหาน้องสนใจไหม เดี๋ยวก่อนพี่ขอถามได้ไหมถ้าเขาเห็นว่าอุ๊ยน้องคนนี้เต้นเก่งจังเลยน้องคนนี้ร้องเพลงดีจังเลย แสดงว่าก่อนที่เราจะเข้าวงการ เราก็อัปโหลดวิดีโอที่เกี่ยวกับ ใช่ ร้องเพลงกับ ใช่ เต้นอะไรอยู่ใน IG เราอยู่แล้วเหรอฮะ เหมือน เอ่อ ของผมมันจะเหมือนอัพผ่าน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ ใช่ เหมือนผม TikTok จะเล่น TikTok แล้วเขาเห็นผมผ่าน TikTok ก็เลยแบบชวนมา เพราะว่ามีโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์อัลฟาเนี่ยแหละก็คือเป็นโปรเจกต์ของ GMMTV ครับที่หาบอยแบนด์เป็นรายการ Survival ซึ่งเขาก็ชวนมาแบบไปแข่งผมเคยเต้น cover มาก่อน ก็เลยแบบรู้สึกสนใจการเป็นแบบศิลปินมากกว่า ก็เลยบอกเขาไปว่าเราอยากเป็นแบบศิลปินอะไรอย่างงี้ก็เลยได้มีโอกาสไปแข่งในโปรเจกต์อัลฟาเนี่ยครับ เรามีไอดอลไหมที่แบบว่าชอบมากๆ ไอดอลแบบผมจริงๆ ผมชอบวง BTS อะ อ่า ใช่เป็นวงที่ทำให้ผมแบบเริ่มรู้จักการเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกชอบเต้นดีกว่า
ใช่เพราะแบบผมเริ่มจาก cover dance ก็เลยรู้สึกชอบวง BTS ฮะ ก็คือเต้น cover ลง TikTok ด้วยลงโซเชียลของเราล่ะ เหมือนผมฟอร์มทีมในโรงเรียนนะแข่งอะไรอย่างนี้ อยู่โรงเรียนอะไร เซนคาเบียนอะเซนคาเบียน เด็กซอคอ เด็กซอคอ รวมวงกันเต้น ใช่ แล้วมีแมวมองมาเห็นใน TikTok ใช่คือวงเขาดังนะ เฮ้ยบ้า แต่ว่ามันจะมีพวกแบบช่วงที่แบบ cover ในไทยดังๆใช่ไหมครับมันจะมีแบบพวกว่าไปเต้นใส่ชุดนักเรียนอะไรเงี้ยที่ต่างสถานที่อะไรเงี้ยมันจะมีแบบอันหนึงที่เอเชียทีไม่นะ โอ้ แสดงว่าเคยเห็น เอ้ยต้องมีเห็นผ่านๆนะคิดว่า อาจจะผ่านตากันบ้างแต่แบบ ใช่ ตอนนั้นคือผมหัวเกรียนเลย คือ0 กับ 2อ่ะตัดตรงรอดอแล้วใส่ชุดนักเรียน นึกภาพรอดอออกไหมทุกคน 02ครับแล้วใส่ชุดนักเรียนเต้นวง BTS ครับแล้วก็เกาหลีเลย คือผมอะสนใจด้านเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ผมไม่ค่อยได้ลงโซเชียลมีเดียเท่าไหร่แต่ว่าจะรู้กันในโรงเรียนว่าแบบว่าผมเป็นคนที่แบบสนใจด้านเต้นในโรงเรียนอะไรอย่างนี้คือจะมีพี่คนหนึ่งที่เขาเข้า GM อยู่แล้วชื่อพี่ฟอร์ดอะไรอย่างนี้เขาก็แบบว่าเหมือนมีโปรเจกต์ใน GMMTV เนี่ยแล้วเขาก็มาถามแบบว่าพี่ฟอร์ดรู้จักใครบ้างไหมที่เต้นอะไรเงี้ยพอดีแบบว่าผมก็อยู่เรียนเดียวกับพี่ฟอร์ดอะไรเงี้ยอยู่สวนกุหลาบอะไรเงี้ยฮะก็พี่ฟอร์ดก็บอกลองแบบเด็กคนนี้ไหมเด็กคนนี้เขาดูสนใจด้านเต้นอะไรเงี้ยพี่แบบว่าสเกลก็เลยติดต่อผมมาผมก็เลยแบบว่าได้ครับก็เลยแบบลองมาแคสดูอะไรอย่างงี้แล้ว จริงๆเหมือนพวกเราแบบอยู่ในรายการกันมาก่อนที่มันจะแข่งกันนะครับเหมือนฝึกกันมาด้วยกันแล้วก็เลยจะมีแบบความสนิทกันประมาณนึงแล้ว ละลาย ใช่ พฤติกรรมกันมาก่อนแล้ว ใช่ก็เลย ผูกพันกันมาแล้ว แล้วพอแบบได้คัดเลือกเป็น5คนสุดท้ายมันก็เหมือนเราเจอกันอยู่แล้วอะฮะมันก็สนิทกันอยู่แล้วก็เลยแบบไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบจริงๆในเขาเรียกว่าวายในรายการมันจะแบบว่ามันแข่งขันก็จริงครับแต่แบบทุกคนเหมือนจะแบบเอาใจช่วยกันมากกว่า ใช่ เลยแบบ ใช่ เลยดูไม่มีอะไรบาดหมางกันเท่าไหร่ ไม่ได้มีคอมเมนต์กันว่า ไม่มี เฮ้ กั ย นเท่าไหร่ไม่มีอะไรบาดหมางกันเท่าไหร่ มันดูแบบมันจะดูแบบไม่มีอะไรบาดหมางกันเท่าไหร่แบบข้างในจะแบบว่าทุกคนแบบช่วยกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ พอเดบิวต์กันมาแล้วทั้งซีควินแล้วก็ไลแคนนะครับผมอยากรู้ว่าการปรับตัวจากการที่เราเป็นคนธรรมดาเลยเนี่ยมาเป็นสมาชิกอยู่ในวงบอยแบนด์เรามีการปรับตัวยากมากไหมครับในตอนนั้น รู้สึกว่ามันไม่ยากเลยนะ หรอ คือมันเหมือนกับก็จากชีวิตเดิมก็คือพี่เรียนตอนกลางวันพี่ก็ไปเข้า ครับ ออฟฟิศตอนเย็นไปเข้าบริษัท เสร็จแล้วก็พอออกเพลงเงี้ยฮะมันก็จะมีงานที่เข้ามาแบบต้องโปรโมทเยอะขึ้นก็จะเหนื่อยขึ้นนะแต่อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรต้องปรับตัวเยอะนะฮะก็เวลาออกไปไหนเราไม่ได้แบบคือเอาจริงๆพูดตรงๆพี่ก็ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นที่แบบว่าไปไหนจะต้องแบบว้ายตายแล้วหนีดีกว่าหนีอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้น แต่ก็คือพอมีคนรู้จักมีอะไรเรา ใช่ ก็ต้อง ใช่ วางตัวให้ดีขึ้นหน่อย เราวางตัวโอเคอยู่แล้ว อันนี้พูดจริงๆ เข้าใจ คือไม่ได้เป็น เข้าใจ คนแบบโลดโผนอะไรขนาดนั้นพี่ก็อยู่เฉยๆอย่างหนึ่งที่ทำไม่ได้สำหรับพี่ ครับ พอเรามีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ย ครับ เราจะต้องห้ามบอกว่าเราเป็น LGBT อะไรยังไงนะ เพราะว่าบอยแบนด์สมัยนู้นอ่ะมันคือมันขายแฟนคลับผู้หญิง แล้วผู้ใหญ่ที่อยู่ในบริษัทอะครับเขาก็จะบอกมาว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรทำคือเขาไม่ได้บอกตรงๆหรอก แต่เรารู้มันเคยมีครั้งหนึ่งที่เรื่องผ่านหูทีมงานมาแล้วมาถึงหูพี่ คือรู้จักสารแนโชว์ไหม พี่เปิ้ลพี่หอย ใช่ ครับ ที่เขาจะเอาดาราอย่างเงี้ยครับมาแกล้งคล้ายๆกับ ครับผม แพร้งในรายการ แกล้งเนียนด้วยนะ เคยดูกันไหม ไม่เคย เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นแบบแกล้งเลยแกล้งแบบหลอกทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางทีแบบให้ตกใจอะไรอย่างเงี้ย ครับ เขาไม่ให้ซีควินไปเพราะกลัวพี่จะไปหลุดสาวแตกในนั้น อ๋อ พี่เลยแบบฮะคือตอนนั้นเก๊กกว่าตอนนี้อีกนะแล้วแบบ เดี๋ยว ฟอร์มเราเป็นไงตอนนั้น ตอนนั้นคือผู้ชายเลยแมนๆเลย สวัสดีครับเลยนะ สวัสดีครับเลยคือตอนนั้นเราก็ยังแบบไม่ได้เปิดตัวมากขนาดนี้ แต่ ไง เพื่อนๆในวงรู้อยู่แล้ว ไม่เขาก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้บอกเขา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการบอกไปมันจะนำภัยอะไรมาให้เราบ้าง ตอนนี้คือเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองเลย ใช่แล้วตอนนั้นเราก็เหมือนกับยังไม่ค่อยชอบในสิ่งนี้ในตัวเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะแบบไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าการที่อยู่ในวงการตอนนั้นนะฮะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องปิดเรื่องนี้นะฉาบมันไว้ อย่าให้เรื่องนี้มันออกมา แต่คนมันจะรู้มันก็ต้องรู้อะเนาะมันก็ดูพฤติกรรมอะไรต่างๆ ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็พอมันมีเรื่องนี้ผ่านมาถึงหูเราก็รู้สึกแบบอะไรวะมันเฟลอะเราฟังอย่างนั้นมาปุ๊บเราก็ต้องมาทบทวนตัวเองว่าแล้วกูทำกิริยาอะไรออกไปวะที่มันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบกูก็ต้องยิ่งห้ามเป็นตัวกูมากขึ้นไปอีก โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยจนรู้สึกถึงขั้นว่าถ้างั้นก็เลิกทำอาชีพนี้ละกันเพื่อที่จะได้เป็นตัวเองมันคือต้องเลือกตอนนั้นสำหรับเรานะมันคือต้องเลือกเลยว่า
จะอยู่วงการต่อไหมถ้าอยู่ก็คือเก๊กต่อไปเรื่อยๆหรือว่าออกเลยไม่สนใจแล้วเลิกวงการแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองได้อะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็มีเหตุผลของเขาแต่มันแค่คนละยุคคนละสมัย แล้วสุดท้าย ความคิด พี่ มัน เลือก คน ที่ ละ จะไปคุยกับผู้ใหญ่ในค่ายไหมหรือว่าพี่เก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวเองคนเดียว ก็ยังต้องเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวเองคนเดียวเนี่ยวันเนี้ยจะได้แชร์ละ โอเค วันนี้พูดออกมาให้หมดเลยพี่ ไม่พูดแค่นี้แหละฮะ ได้ ประมาณนั้นแหละ ครับ ประมาณนั้นแหละแค่แต่เราก็เข้าใจในมุมของคนที่ถือเงิน ครับ ว่าถ้าสินค้าเขาอยากจะให้สินค้ามันครบมันสมบูรณ์เนี่ยมันแบบมันสวยงามอ่ะเขาก็อาจจะอยากใช้วิธีนั้น ครับ ในความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากๆอย่าง LGBT มันจะต้อง เต็มร้อยไม่ได้ เก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวนะก็ นี่ก็เป็นเรื่องของยุคพี่โยชิอยากรู้ว่ายุคนี้ของไลแคนเนี่ยมันมีความแบบว่าเป็นตัวเองได้ 100% เลยไหมครับสามารถที่จะพรีเซนต์ตัวเองเป็นแบบว่าไม่ต้องมีเขาเรียกว่าการบีบมาว่าฉันต้องเป็นแบบนี้นะ หรือเป็นแบบนั้นนะ เราสามารถแบบเป็นตัวของเราเองในการเป็นศิลปินได้ไหมครับ จริงๆมันไม่มีการบีบเลยครับว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะเหมือนที่เขาเลือกเรามาเพราะเหมือนเขาเห็นในคาแรคเตอร์ของเราอะผมคิดว่านะครับเหมือนเขาเห็นเสน่ห์ของเราในการที่เราเป็นตัวเองอะครับ ครับ เขาเลยเลือกเราให้มาเป็นแบบ5คนสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่านะครับก็เลยคิดว่าการเป็นตัวเองมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบทำให้คนชอบเราฮะผมเลยรู้สึกว่าการเป็นตัวเองมันดี ถ้าเกิดแบบเราไปเฟกมันก็แบบเราก็อึดอัดกับตัวเองอะฮะ เข้าใจครับ การที่เราเอ็กเพรสการเป็นตัวเองออกไปแล้วคนชอบเราอาจจะมีความสุขกับการทำงานมากกว่าใช่ คือแต่ละคนเหมือนกับเป็นส่วนผสมที่ลงตัว ไม่ต้องปรับอะไรมากในเรื่องของคาแรคเตอร์ต่างๆ ใช่ฮะ อาจจะแค่แบบปรับการวางตัวครับแบบเวลาเป็นคนของแบบสังคม เวลามันต้องวางตัวต่อหน้าสื่อหรือว่าวางตัวต่อหน้าพับลิกอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอินไซด์แล้วแบบมันก็เราก็เป็นคนเดิมครับแบบว่าตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าถูกแคสมาผมว่าทุกคนก็แบบโชว์แบบว่านิสัยหรือว่าโชว์แบบว่าคาแรคเตอร์ความเป็นตัวเองมาตั้งแต่วันแรกครับรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องปิดกั้นอะไรขนาดนั้นครับผมเทรนด์หรือแต่ละอย่างของคนมันถูกยอมรับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะมีแบบว่าจริงๆก็คล้ายๆกับที่พี่โยชิพูดเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็เป็นโปรดักต์หนึ่งอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีแบบว่าเป็นตัวเองได้แต่ว่ามันก็จะมีเส้นบางๆที่บอกว่าเราไม่ควรข้ามเส้นอันนี้เท่าไหร่หรือว่าเราไม่ควรจะไปพูดชัดเจนมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว overall ทุกคนรู้ว่าเราเป็นตัวเองครับแล้วทุกคนรู้ว่าเป็นอะไร ทีนี้อยากรู้เรื่องของการพุชตัวเองพี่ทำให้เราเป็นที่รู้จักแล้วก็ยังคงอยู่ในกระแส ในยุคนั้นตอนที่เป็นซีควินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหยากมากๆเลยฮะการพุชในวันนั้นน่ะมันไม่มีโซเชียลมีเดียอย่างที่รู้ๆกันเนาะอย่างพี่โฟมด ครับ ดังมาก มีโพสต์จังไงตอนนั้น ๆ แต่เขาดังมาจากเว็บบอร์ด แล้วก็ดังมาจากหน้าปกนิตยสาร ครับ คือคนที่จะดังในวันนั้นน่ะมันแชนแนลมันน้อยมากในการจะดังมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่ถ้าอยู่แบบไวรัลติ๊กต็อกแล้วอยู่มีแบบมีคอนเทนต์ที่ฟีดอยู่เรื่อยๆที่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ดังได้ ครับ แต่วันนั้นเนี่ยมันอย่างของวงพี่อะฮะการที่จะให้ดังมันคืออยู่ทำเพลง MV ต้องดีแล้ว MV ดีปุ๊บไปฉายในไหนไปฉายในรายการเพลงที่มาตอนประมาณเที่ยงคืนแล้วเพลงทำให้ดีไปฟังยังไงต้องเปิดวิทยุโอ้โหตะกี้มีคุยกับน้องเรื่องทัวร์น้องบอกเดี๋ยวน้องไปทัวร์พี่บอกเฮ้ยจริงเหรอไปทัวร์ตอนพี่ก็มีทัวร์แต่เป็นทัวร์ต่างจังหวัดทัวร์วิทยุคือน้องอาจจะไม่รู้จักทัวร์วิทยุกันแล้วไปทุกคลื่นเลยฮะคลื่นอสมทคลื่นอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยคือของพี่ทัวร์คืออย่างนี้ไปประมาณแบบ5 วัน 4 คืนอะไรเงี้ยฮะคือเริ่มจากสตาร์ทจากกรุงเทพปึ้งขึ้นเลยเหนือขึ้นเหนือนั่งรถตู้ไปสคูลทัวร์ตามโรงเรียนปึ้งตามจังหวัดใหญ่ๆฮะสคูลทัวร์เสร็จปุ๊บเหงื่อแตกเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเสร็จไปค่ายไปขึ้นวิทยุขึ้นวิทยุเสร็จปุ๊บเข้าโรงแรมนอนวันรุ่งขึ้นเหมือนเดิมปึ้งไปจังหวัดหนึ่งทำอย่างนี้ซ้ำไปจนถึงเหนือสุดนั่งเครื่องบินกลับมากรุงเทพปึ้งนั่นคือ1 รูทวิธีพุชมันจะเดิมแต่มันด้วยความที่ช anel มันมีน้อยคือไม่ได้มีโซเชียลการที่จะเข้าถึงคนหรือทำให้คนรู้จักได้คือต้องไปตามงานแล้วทำให้เขาประทับใจตรงนั้นไปตามงานทำผลงานออกมาให้ดีพัฒนาตัวเองเยอะๆอาจจะร้องให้ดีขึ้นหรืออะไรแต่ก็คือตัดสินกันที่ผลงานแต่การจะมานั่งไลฟ์การจะมาถ่ายวิดีโอคอนเทนต์สไตล์ตัวเองเต้นปึ๊บปั๊บให้แบบให้คนชอบไม่มียุคซีควินนี่เป็น MSN High Five
มีไฮไฟฟ์ก่อนหน้านั้นมี BB ทันอยู่ แต่รุ่นหลังๆแล้วเลยจำได้คือตอนหลังๆของปีสุดท้ายของซีควินเลยจะมี IG แล้วฮะแต่ IG ตอนนั้นยังลงได้แต่ภาพนิ่งแบบบงๆอยู่เลย ที่แบบถ้าใครมี iPad ก็คือเอา iPad ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วรูปแตกชิบหายอย่างนั้นเฮ้ยแต่มันคลาสสิกนะนึกย้อนกลับไปนะครับผมแล้วทางของพวกเราบ้างวัยรุ่นยุคนี้โซเชียลก็มาคิดว่าจำเป็นไหมกับการที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วสำคัญไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากครับเดี๋ยวนี้คนก็มีสื่อให้เสพเยอะมากแบบเราจะพุชตัวเองยังไงให้แบบคนเห็นเรามากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมีเดียแบบคนใช้ชีวิตกับโซเชียลมีเดียเยอะมากอย่างผมเองก็คือแบบก็ติดโซเชียลมีเดียเหมือนกันแบบคอยดู X ดู IG ตลอดอะไรอย่างนี้แล้วพอเห็นคนทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเรายิ่งอยากทำแบบเพื่อให้คนเห็นเราแบบเห็นวงเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำคอนเทนต์มากขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันก็ง่ายขึ้นครับสำหรับการทำให้คนเห็นเราแต่เราก็ต้องเลือกคอนเทนต์ที่เราจะทำเพื่อแบบให้คนชอบในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราแบบถนัดร้องถนัดเต้นก็จะพยายามเต้นลงอัพคลิปเรื่อยๆใช่อัพคลิปเต้นบ้างให้แบบแฟนคลับได้ดูอะไรอย่างงี้แล้วคงล่ะครับผมคิดว่ามันหลาย target audience ละกันแบบว่าพอเราไป traditional way ที่ไปแบบไปวิทยุหรือไปแบบว่าไปทัวร์ผมก็มีสกูทัวร์เหมือนกันอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยมันก็เรียกว่าเป็น target audience นึงแล้วกันที่แบบว่าบางทีก็ยังมีแบบคนวัยที่แบบว่าเขายังฟังวิทยุอยู่คนยังฟังทีวีอยู่อะไรเงี้ยเผื่อเขาโดนตกแล้วบอกโดนตกแล้วชอบฟังแล้วชอบอะไรเงี้ยแบบเราก็มาตามอะไรเงี้ยแล้วก็โซเชียลมีเดียก็น่าจะเป็นแบบว่าเทรนด์ยุคหลังๆมากกว่าอะไรที่แบบว่าเป็นเด็กเจนใหม่ๆมากกว่าแล้วก็เรียกว่าเข้าถึงง่ายมากกว่าเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็มีสื่อเป็นของตัวเองเนาะแบบโทรศัพท์อะไรเงี้ยทุกคนแค่ถ่ายปุ๊บแล้วก็ลงก็ได้เลยอะไรเงี้ยก็อย่างที่นัทบอกค่ะผมว่าก็เลือกคอนเทนต์หรือว่าเลือกvariety of content ให้คนแบบว่าเห็นเราในหลายๆด้านมากกว่าอะไรอาจจะแค่แบบบางคลิปลงเก๊กๆเฉยๆบางคลิปลงเต้นบางคลิปลงร้องบางคลิปลงตลกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าทำให้คนเห็นเราอยู่ตลอดเวลาแล้วกันมันทำให้แบบว่าเผื่อวันนึงเขาแค่เห็นตลอดเวลาแล้ววันนึงเขาแบบชอบคลิปนี้แล้วแบบเลือกที่จะปัดขวาแล้วแบบน้องคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเรียกว่าประมาณนั้นมากกว่าฮะเมื่อเราลงคลิปในโซเชียลเยอะเนี่ยมันเสี่ยงต่อการมีดราม่าไหมครับต้องมีปรึกษาผู้จัดการก่อนไหมครับหรือว่าต้องคุยกับใครก่อนไหมเวลาเราจะอัพคลิปหรือว่าลงรูปต่างๆอะไรเงี้ยก็มีบ้างครับเพราะว่าการสื่อสารด้วยคำมันแบบว่าค่อนข้างยากแบบว่าคำพูดเฉยๆอะไรเงี้ยแคปชั่นหรือว่าการทวีตลงอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงเด็กเจนใหม่ๆภาษาไทยค่อนข้างย่ำแย่ครับผมค่อนข้างย่ำแย่เลยที่แบบว่าบางทีเราอาจจะคิดอย่างนี้แต่ว่าพอเราเขียนแล้วสื่อออกไปเงี้ยมันแบบว่ามันผิดความหมายอะไรบางทีก็ต้องแบบมานั่งรีเช็คกันว่าอันนี้ความหมายถูกต้องไหมนะอะไรเงี้ยจะได้ไม่แบบว่ารู้สึกว่ามีการเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยครับอะไรนะคะอะไรนะคะอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนั้นคือต้องบอกว่ายุคอันนั้นไม่ใช่แค่เด็กรุ่นใหม่ทุกรุ่นเลยพี่โยบอกกูด้วยคือต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยในแต่ละยุคไม่เหมือนกันยุคนั้นกว่าจะได้เจอกับแฟนคลับยากมากใช่ไหมพี่ต้องแบบไปตามสกูทัวร์ใช่ต้องไปออกรายการทีวีก่อนคนถึงจะเห็นแต่ยุคนี้คือตื่นมาเนี่ยถ่ายรูปลงก็สามารถสื่อสารกันได้แล้วง่ายขึ้นใช่การพูดคุยอะไรเงี้ยซึ่งก็จะบอกว่าถึงจะง่ายขึ้นแต่การเป็นศิลปินมันก็ไม่ใช่ง่ายซะทีเดียวนะถูกไหมเพราะว่าศิลปินเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นง่ายแต่จะทำยังไงให้ดังแล้วมีชื่อเสียงเนี่ยมันก็ยากพูดถึงเรื่องแฟนคลับมานิดนึงแต่ละคนก็มีการพบเจอแฟนคลับกันในรูปแบบที่ต่างกันอย่างของยุคพี่โยเนี่ยก็คือการไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือไปตามรายการมีแฟนๆมารอเจอที่หน้าตึก RS ใช่เขามารอตั้งแต่แบบก็คือเราเข้าปุ๊บเขาก็จะรอหน้าตึกแต่พี่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีใช่ครับยุคนั้นเป็นยังไงบ้างเรามีการเซอร์วิสแฟนคลับยังไงฮะก็เวลาที่เราซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณเสร็จอาจจะ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเขาก็อยู่รอนะใช่อันนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะถ้าพูดไม่ได้ก็ทัวร์ลงเอาแล้วกันเรียกมาเลยดูดิก็คือทางค่ายน่ะมันจะมีเหมือนกับอาจารย์ฝ่ายปกครองนะใหญ่ที่สุดในค่ายเขาบอกว่าพยายามอย่าคุยกับแฟนคลับเยอะทำไมอะพี่ให้ดูเหมือนกับเราจับต้องยากต้องมีรักษาระยะห่างใช่แต่พวกพี่อ่ะก็ออกไปทักคุยอะไรอย่างงี้นะแหกกฎเหรอก็ไม่ได้แหกกฎคือเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเขารักเรามากๆเขามาตั้งแต่เรามาถึงเขามาก่อนเราเขาก็ซื้อขนมซื้ออะไรมาให้ตอนกลับเขาแค่อยากจะแบบโอเคกลับดีๆนะอะไรเงี้ยก็
แค่นั้นเขาโอเคแล้วแต่เราอ่ะอยากคุย รู้สึกว่าเขารอนานแล้วเขาควรจะได้คุยกับเรามากกว่านั้น อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ ก็แบบคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วของเราอ่ะเป็นไงบ้างกับแฟนคลับเนี่ยเรามีการแบบเซอร์วิสเขาหรือว่าทรีตเขายังไงบ้างครับ ก็เรียกว่ามีหลายช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทางแบบว่าอินเทอร์เน็ตที่แบบว่าคอมเมนต์หรือว่าแบบว่ามันจะมีเรียกว่าบอทแคสอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนคุยแชทกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันจะมีแบบอารมณ์แบบว่าgood morning เราจะพิมพ์ได้ฝั่งเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะรีพลายได้เราจะเห็นแต่ว่าเราจะหมายถึงว่ามันจะอยู่ข้างใต้ในคอมเมนต์ในข้อความเราอีกทีอะไรเงี้ยแต่ว่าในแบบหลักๆก็จะเห็นแค่ข้อความของเราเงี้ยเราจะแชร์แบบวันนี้มีงานอย่างนี้หรือว่าแบบ Good Morning กินข้าวหรือยังเนี่ยวันนี้กินข้าวกับอันนี้อะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะส่วนมากคนก็คุยแชทกันอยู่แล้วสมัยนี้อะไรเงี้ยครับ เหมือนเขาจะได้เห็นไลฟ์สไตล์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ผมก็มีบอดแคสต์ของผมเหมือนกัน อ๋อ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราชอบใครเราก็อยากเห็นแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเขาก็แบบเหมือนแฟนคลับที่แบบชอบในตัวเราก็เขาคงอยากเห็นว่าเราทำอะไรบ้างวันหนึ่งก็เลยเราก็เลยถ่ายให้เขาดูอะไรอย่างงี้ มันจะอารมณ์เพ้อๆเจ้อๆหน่อยครับอารมณ์แบบเพ้อๆเจ้อจริงเหมือนมีแฟนที่ไม่ตอบเราอะไรประมาณนั้น คือเราก็เซอร์วิสไปเรื่อย ใช่ ขวาแชท มัน ห ห นั นั ก ก ขวา ขวาเราเหมือนมีแฟนที่ตอบเราไม่ได้ก็เธอวันนี้กินข้าววันนึงอยากจะหวานวันนึงอยากจะงงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือพอเห็นแฟนคลับติดตามเราตามโซเชียลต่างๆแล้วอ่ะเขาจะต้องมีชื่อด้อมกัน อย่างของไลแคนมีไหมฮะ มีครับ นี่ครับผม ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อ like you ครับ Like You L Y K แล้วก็ Y O U นี่คือชื่อด้อมของพวกเรา ใช่ แล้วของซีควินน่ะ ไม่มีชื่อ ไม่มีวันนี้พูดถึงเรื่องแฟนคลับกันไปหอมปากหอมคอแล้ว ครับ วันนี้มี Hidden Card ด้วย ครับผม ครับผม จะเป็น4ใบปริศนา เลือกมาแล้วก็ต้องตอบทั้งสองฝั่ง ชึบ ยาวด้วย ระหว่างทำเพลงที่เราชอบมากๆ แต่ไม่ดังกับทำเพลงที่เราชอบปานกลางแต่ดังมากจะเลือกอะไร ต้องเลือกระหว่างความชอบกับความแมส จริงว่าผมว่าอยู่ที่อายุของวงนะตอนนั้นนะถ้าเดบิวต์ใหม่ๆก็คงว่าเอาเพลงกลางๆที่มันดังแล้วกัน เพราะว่ามันแบบช่วงแบบกำลังแบบว่าเข้าสู่ตลาดอะไรอย่ กำลังสร้างตัวอะไร ใช่กำลังสร้างตัว แต่พอเราอยู่ในวงการมาสักพักเราก็คงอยากจะแบบว่ามีเพลงที่ดังเหมือนกัน แล้วก็มีเพลงที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญต่อเราแล้วก็ ใช่ สำคัญต่อแฟนคลับเหมือนกันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ดังมาก แต่ว่าผมว่าคนในด้อมก็ลองได้ มัน ทั้ง คือ ด้ สไตล์ของเราอ่ะ ใช่ อยากแบบ ใช่ พรีเซนต์ออกไป ก็เหมือนเราอยากทำในแนวของเราในตอนที่เราแบบคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเหมือนถ้าเกิดเราเริ่มทำจากเพลงที่เราชอบ แต่แบบคนอาจจะไม่เก็ตในช่วงแรกๆก็มันอาจจะทำให้คนไม่รู้จักเราผมคิด ช่วงแรกก็คือทำตามที่โปรดิวเซอร์หรือว่าทางผู้ใหญ่แบบแนะนำมา ใช่ ว่าต้องเป็นแบบนี้ แล้วพอมีฐานก็ค่อยพรีเซนต์ตัวเราไปนิด เฟ นึง กเตอร์ในสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ครับผมพี่โอล่ะ ของพี่ว่านะ เพราะว่าพี่อาจจะอยู่บนโลกนี้มานานแล้ว เพื่อเอาเพลงที่เราชอบปานกลางแต่ขอดังมากดีกว่าเพราะว่าดังมากปุ๊บเนี่ยบางทีเราดังเพลงแรกปุ๊บแต่เรารับงานไปอีกเป็น10 ปีเลยนะจากเพลงนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ นี่มี ควา เห ม ตุผล ความอยู่รอดเนาะ ครับ อันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเวิร์กสุดแบบเรียวๆฮะเรียวๆ แนวตัวของเราตอนนั้นที่ทำกับซีควินเนี่ยมันคือตัวตนเราเลยไหมเราชอบไหมถามก่อน โอเคแบบประมาณ8 เต็ม 10 ไม่ได้ติดเยอะไม่ได้ติดอะไรฮะคือมันเป็นเพลงที่ย่อยง่ายอย่างที่น้องบอก ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นเพลงที่เราแบบไม่ชอบฟังเลยอย่างสมมติอย่างพี่จะไม่ค่อยชอบฟังแบบเพลงแบบล็อกมากๆแบบวักอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราชอบเพลงวักแล้วให้เราไปเป็นบอยแบนด์แล้วร้องเพลงวักตามสไตล์ที่เราชอบ เราก็มันก็คนดูก็คงจะไม่ค่อยดูกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องหาเพลงที่ย่อยง่ายพี่ว่าซีควินเพลงโอเคเลยฮะ อยากให้ทุกคนพูดถึงข้อดีที่ชอบมากที่สุดกับข้อเสียที่ไม่ชอบมากที่สุดของการเป็นศิลปินในแต่ละยุคเป็นยังไงพี่โยครับ ข้อดีที่พี่ชอบมากที่สุดเลยนะฮะจากการเป็นบอยแบนด์มานะก็คือพี่ว่าในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของเฟรนด์ชิพในเรื่องของคนต่างๆเราได้เจอเพื่อนๆนักร้องด้วยกันเราได้เจออย่างเงี้ยแล้วก็อย่างตอนเนี้ยแบบก็จะแบบเพื่อนสนิทก็คือโฟคือรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้อยู่จุดนั้นในวันนั้นวันนี้เราคงจะเดินไปอีกทางหนึ่งเลยแต่วันเนี้ยที่เราอยู่จุดตรงนี้ได้เพราะเราเกิดมาจากตรงนั้นไงแล้วเราก็ได้เจอกับคนต่างๆอย่างน้องที่เป็นผู้จัดการก็วันนั้นคือหัวหน้าแฟนคลับของเรา อ๋อเหรอ ใช่เราก็คือเหนียวแน่นกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วมันก็โตกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยพวกเนี้ยคือเพื่อนๆทุกๆคนอ่ะอย่างเพื่อนสนิทที่ทำสกินแคร์ด้วยกัน ครับ วันนั้นก็เจอกันในห้องอัดเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนโปรดิวเซอร์พี่เอฟู เอ้ย เราก็เลยวันเดย์วันมันก็มาจนถึงเดย์
ปีที่เกือบ คือ 20 ทุก อะไร คน อย่างเงี้ย ที่อยู่รอบตัวเราตอนนี้เนี่ยเป็นผลพวงจากอดีตที่เคยทำงานมา จาก ทั้งหมดเลย RS หมดเลยใช่ แต่ก็ นี่คือข้อดี ข้อดีก็คือแบบประมาณนั้นแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ที่แบบได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยฮะก็คือสิ่งดีๆที่อยู่ในชีวิตหมดเลย แล้วข้อเสียล่ะครับ ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องความรักในวันนั้นคือเราเลย ไม่ได้เลย เราเลยไม่มีแล้วยิ่งเป็นเก้งด้วยแล้วโอ้โหยิ่งไม่ได้เลย คือกลายเป็นไม่ได้เลยแบบไปเดินอะไรกับผู้ชายปุ๊บลงหน้าหนึ่งปาปารัสซี่ไม่รู้น้องรู้จักหรือเปล่า ลงก็10เลยยุคนั้นอ่ะ ก็10 สตาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ลงมาแล้ว2-3 มีแอบ เล่ม ไหมมีแอบไหมยุคนั้น ไม่มีเลย หรือเราเดี๋ยวสายน้ำลายเลย ชัวร์ต้องมีแหละ ไม่มีคือมันก็มีแอบคุยแต่ไม่กล้าคบ โอ้ย อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุยไปมันก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาเพราะเราก็กล้ากลัว กลัวแบบเดี๋ยวไปไกลกว่านี้ แล้วถ้าคนรู้ทำไงวะ ใช่ ไม่กล้า ใช่แล้วก็ทำให้เรากลายเป็นแบบเหมือนกับ พอไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักเหมือนหมาอะเนื้ออกว่า ที่แบบเข้าสังคมไม่เป็นเหมือนกับเข้ากับความรักไม่เป็นคือเจอใครปุ๊บแล้วแบบไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักเลยอะไรเงี้ยก็จะคุยไม่ค่อยเป็นว่าจะต้องคุยยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้เลยว่าทิศทางมันไปทางไหนวะอะไรเงี้ยอันนั้นคือข้อเสียของเรื่องนั้นอันนั้นคืออาจจะเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยชอบ ก็คือเรื่องของความรักแหละที่มันเปิดไม่ได้ ใช่แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบขาดประสบการณ์หลายๆอย่างฮะ ไลแคนล่ะครับ ข้อดีที่ชอบที่สุดของการเป็นทีป๊อปของเรา กับข้อเสียมีอะไรบ้าง ข้อดีเหรอครับผมรู้สึกว่าการเป็นทีป๊อปในยุคนี้มันเหมือนทำให้คนรู้จักเราง่ายขึ้นเนอะเพราะเราได้ใช้โซเชียลมีเดียอะไรด้วยในการแบบเพิ่มยอด engage ของเราได้อินเทอร์แอคกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย สื่อสารกัน ใช่รู้สึกว่ามันง่ายมากจากที่ฟังพี่โยพูดมาก็คือแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไปอยู่ในยุคนั้นก็คงแบบรู้สึกว่ามันยากกับการที่เราจะแบบอินเทอร์แอคกับแฟนคลับนะครับ หน้าตึกฮะ หน้าตึก ต้องรอเจอแบบซ้อมเต้นเสร็จอย่างเดียวอ่ะ แต่ในขณะที่ยุคนี้ไลฟ์ไปด้วยได้ ใช่ตื่นเช้ามาก็หยิบโทรศัพท์ปุ๊บเราก็ส่งบอดแคสต์อันนี้ก็เหมือนเราได้คุยกับแฟนคลับไปแล้วมันรู้สึกว่ามันง่าย มันก็เป็นข้อดีหนึ่งสำหรับการเป็นทีป๊อปในยุคนี้ครับ ครับ แล้วของโฮงล่ะครับ ครับผมรู้สึกว่าเป็นยุคที่เปิดกว้างขึ้นมากแล้วกันอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่มีเพลงไทยแนวประมาณนี้ หรือแบบว่าดนตรีประมาณนี้ค่อนข้างหายากอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นคนหนึ่งนะก่อนที่จะเข้ามาในทีป๊อปผมรู้สึกว่าเพลงไทยมันแบบคำว่าภาษาไทยมันมีถูกลิมิตด้วยเมโลดี้ประมาณนึงอยู่แล้วกลายเป็นว่า พอเข้ามาแล้วเจอแบบว่าเพลงใหม่ๆที่แบบเอาจริงฟังครั้งแรกมันก็ยังงงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอฟังไปเรื่อยๆแบบบางเพลงมันก็สนุกดีเหมือนกันนะแบบว่าเวลาเราขึ้นอยู่บนนั้นทั้งที่แบบ ใช่ บางทีความหมายมันแบบอาจจะแบบงงๆนิดนึงแต่ว่าพอเราไปแสดงแล้วแบบสนุกแฟนคลับสนุกเราสนุกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่ากลายเป็นว่ามันก็ดีเหมือนกันรู้สึกว่าโลกมันเปิดกว้างขึ้นเยอะมากๆครับทุกด้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งภาษาทั้งแนวเพลงดนตรีอะไร ใช่ ด้วย ทั้งภาษาทั้งแบบแนวเพลงดนตรีทั้งวิธีการแบบเข้าหาแฟนคลับ หรือว่าวิธีการที่แบบเราแบบตีแผ่ตลาดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าค่อนข้างแบบสนุกมากใหม่มากๆครับ แล้วข้อเสียล่ะครับ มีไหมสำหรับพวกเรา ผมว่าก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมอะครับเพราะมันรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำอะไรพลาดไปนิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะแพร่ไปไวมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันไวมากเลยแบบคนรีโพสต์นิดเดียวเราก็แบบถ้าเกิดเป็นปุ๊บแบบส่งต่อกันไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าการที่เราจะลงอะไรเนี่ยมันต้องแบบคิดเยอะๆมากประมาณนึงเลยฮะ ของโฮงล่ะครับ ผมว่าก็คล้ายๆกันครับรู้สึกว่าจริงๆในความเปิดกว้างมันก็มีความเซนซิทีฟอยู่คน เน get อะ สุดท้ายแล้วคนก็ จริง เรื่องดราม่า คนก็ get offended ง่ายกับหลายๆท็อปิกที่เขารู้สึกว่าเขาอย่าไป touch ท็อปิกนี้สำหรับเขาอะไรเงี้ยถึงแม้บางทีเราอาจจะไม่ได้จงใจนึกถึงท็อปิกนั้นแต่ว่าบางทีมันแกะเชื่อมโยงครับมันเชื่อมโยงได้เสมออะไรเงี้ยครับ ใช่นะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องราวของบอยแบนด์ยุค 2000 กับน้องๆที่แบบว่าเป็นบอยแบนด์ในยุคนี้ที่กำลังดังมากๆเลย ครับ พี่โยมีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมฮะในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการทีป๊อปมาก่อน ก็แค่เหมือนกับว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงเนี้ยครับเราก็พยายามจำทุกอย่างเอาไว้แบบเหมือนกับความรู้สึกดีๆอย่างเงี้ยฮะ energy ดีๆที่ทุกคนให้เราอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะเราควรจะดีกับทุกคนนะเพราะว่าในอนาคตเราก็ต้องเจอพวกเขาเหมือนเดิมครับผมก็ คือเป็นตัวเอง แล้วก็เป็นตัวเองเป็นคนดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นน้องๆที่น่ารักอย่างเงี้ยครับ โอ้โหนี่คือ ใช่แล้วทุกคนก็จะเอ็นดูเรา ครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนครับฝากผลงานหน่อยนึงว่าเรามีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันบ้างครับ ตอนนี้เริ่มที่ไลแคนก่อนเลยครับ ก็ฝาก
ผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมไลแคนนะครับผมก็สามารถติดตามได้ทางไลแคน Official นะครับทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยนะครับผมแล้วก็ YouTube Channel ของเรานะครับไลแคน Official เหมือนกันครับมีคอนเทนต์ปล่อยเรื่อยๆเลยครับช่วงนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ ครับผมแล้วก็มี Tempo The Series นะครับช่อง GMM 25 ครับทุกวันศุกร์2 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็ที่ Netflix ครับย้อนหลังได้ตอน3 ทุ่มครึ่งครับผม และนี่คือไลแคนนะครับพี่โยครับ ครับก็ไปฟังกันได้เลยนะครับซีควินแต่ก็คือให้ สคิปอัลบั้มที่ 2 ไปเลยนะครับ นี่จะบอกว่าแอบเข้าไปดูใน YouTube Sequence มันจะมีเขียนว่าประมาณว่า 2025 ใครยังอยู่บ้างอ่ะมีเรียก ไม่ใช่ตุยกันไปหมดแล้วนะ มีเรียกรวมตัวกันตลอดเลยทุกปีอ่ะ อ๋อโอเคแล้วก็ติดตามคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะตามโซเชียลมีเดียของพี่นะครับก็โยชินิมิตครับผมทุกที่ก็ชื่อเหมือนกัน แล้วเห็นมีสกินแคร์ด้วย ใช่ครับโอ้ตายแล้วช่วยขายของสุดฤท นี่ ธิ์ ไง โอเคฮะก็มี Mercy Skin Care นะครับ Mercy ก็แบบซองซื้อได้ใน7-Eleven นะครับแบบขวดซื้อได้ที่วัดสันนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนด้วยนะครับพี่ ครับ โยชิซีควินและน้องนัทน้องโฮงจากไลแคนครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับว่าใน EP หน้าเนี่ยรายการ Talk Back Podcast จะเป็นเรื่องราวของคนในวงการไหนแล้วจะเป็นท็อปิกอะไรนะครับรับรองว่าน่าสนใจแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสรุปความแตกต่างนะครับสำหรับT-POP บอยแบนด์ในยุค 2000 เนี่ยกับยุคปัจจุบันนี้ผมว่าสิ่งที่ได้จากทั้งสองแขกรับเชิญของเราเนี่ยคือยุคก่อนอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความกดดันมากเท่ากับยุคนี้เพราะว่าหนึ่งคือบอยแบนด์ก็ไม่ได้มีเยอะเท่ากับปัจจุบันแต่ปัจจุบันเนี้ยมีหลากหลายค่ายที่มันเกิดขึ้นไม่ได้มีแค่เหมือนอย่างยุคก่อนเนี่ยแกมมี่ RS แค่2ค่ายแต่ยุคนี้มันมีเยอะมากความกดดันมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าการที่เราสามารถเป็นตัวเองได้เนี่ยยุคนี้จะมากกว่าสมัยก่อนยุคก่อนคือต้องอยู่ตามกรอบหรือว่ากฎที่ค่ายวางไว้เราไม่สามารถจะแสดงตัวออกมาได้ว่าเราเป็น LGBTQ หรือว่าเราชอบแนวเพลงแบบไหนอยากแต่งตัวแบบนี้เพราะทุกอย่างถูกกำหนดมาให้แล้วโดยโปรดิวเซอร์โดยค่ายเพลงแต่ว่ายุคนี้คือสามารถเติมแต่งความเป็นตัวเราเข้าไปได้สามารถพรีเซนต์ความเป็นตัวเองเข้าไปได้ทั้งในเพลงแล้วก็ในคาแรคเตอร์ของตัวเราในการทำเพลงครับยุคก่อนนะครับมีความคลาสสิกเป็นอมตะแต่ยุคนี้มีความอิสระที่หลากหลายครับ